धर्म मुस्लिम टाउन है, मसलन ऐसे जितनी आबादी है ना सारी मुस्लिम है। इत्थे हुण बल्दिया दे इलैक्शन होंदे ने ना पे जुम्मा दे ना खान पीन का इंतजाम मस्जिद के अंदर है ना। पिछे शहर मस्जिद है ना, पिछली साइड से उधर मुस्लिम टाउन है, मसलन ऐसे जितनी आबादी है ना सारी मुस्लिम है। गली है पिछली साइड जिन्हें घर ज़्यादा मुस्लिम है, वही मस्जिद के आले दुआले सारे मुस्लिम। इतने अज हूँ जरा बल्दिया इलैक्शन है ना होंगे ने बताया है उन्होंने जोड़े इस मुस्लिम टाउन में तीन पार्टियां के ने बंदे जोड़े इलैक्शन के खलोते हैं, तो उन्होंने मस्जिद के जोड़ा हो ना नोटिस बोर्ड वो अपन लाइया ने इश्तेहार लाए ने सानू वोट दिओ। तो इस तरह यही होंगे क्योंकि मुस्लिम जो अकलीयत ने ना, फिर उन्होंने यही होंगे भी वोट सानू दे, तुहाडे वास्ते काम करांगे काम आलांगे। इतने वो पाकिस्तान हिसाब नहीं है वोट दो तो रोड बना देना, नालियां बना देंगे। इतने अस जिवें टुटदी है तो अपने आप नोटिस लैंदे अपने आटोमैटिक बना या इन्हों का कोई इन्हों का भी होगा ही, पर मैं जिते भी वेख्या उन्हें सड़क टुटी है तो अपने आप रिपेयर कर देंगे। पाकिस्तान ने फिर इलैक्शन रोक रहे हैं जी, सड़क बना के देंगे तो वोट मैनू दिओ, गली थोड़ी पक्की करा सना जे नालियां पक्कियां करा सना। Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dari mana? Bersih kan? देखा होगा आपका वीडियो जिस पर स्टेज पर चला उधर भी गया बंसी में गया कपन सिंह गया शायद कपन ही कपन उसका और कुछ नहीं ऐसा कुछ नहींอันนี้มาจากครับอันนี้ได้มาจากท่านผู้นั้นอาจารย์นี้ห้อยคอเป็นรวมเขาอยากรู้การศึกษาเห็นเป็นเรื่องทันสมัยส่วนมากของคนที่ชอบไม่อ่านกุรอานแต่ว่าเล็กๆไม่พอแผ่นพอไม่ค่อยได้เปิดอ่านถึงจะเป็นอัลกุรอานเล่มใหญ่ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้เปิดอ่านถึงอ่านก็อ่านมานานไม่ได้ศึกษาแต่ห้อยไปทำไมบางคนห้อยแต่อัลกุรอานแต่ถึงเวลาไม่ละหมาดวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งไม่ค่อยได้กระทบกับเรื่องละหมาดเป็นมากเวลาสักเท่าไหร่หรือบวชเจอรอมฎอนก็ไม่ค่อยชอบบวชคนแต่ว่าตัวร้อนตัวมันเขาเจอรอมฎอนใครๆก็บวชกันแต่คนที่ตัวร้อนเดินต้องหลบเข้าร้านกาแฟเพราะเขาตัวร้อนมากอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกุรอานมาเพื่อให้เราได้ศึกษาได้เรียนได้รู้ได้เอาไปพัฒนาเอาไปปฏิบัติเอาไปปรับแก้ไขจิตใจแก้ไขวาจาของเราแต่ละคนนุ่มคนแต่คนหนุ่มคนสาวบางคนก็แสวงหาอัลกุรอานเหมือนกันแต่อยากได้อย่างเล็กๆธรรมะเล็กๆก็ได้เอาไปทำเสียไม่พอศาสนาไม่ได้หมายอย่างนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเราเอาไว้ว่าถึงผู้คนลูกหลานของท่านด้วยมารยาทสประการคือหนึ่งให้เขามีใจรักต่อท่านนบีสองให้เขามีใจรักต่อคนในครอบครัวของท่านสามฝึกฝนให้เขาอ่านอัลกุรอานเพราะแท้จริงผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานได้นั้นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งอัลเลาะห์ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆในวันอาคิเราะห์อีกนอกจากร่มเงาแห่งอัลเลาะห์จะได้ไปอยู่พร้อมกับเรานบีปัสดาและจะได้ไปอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่องค์ทรงเลือกเป็นถ้าหากเรานำเอาความมุ่งหมายนำเอาหลักการของศาสนาที่ได้จากอัลกุรอานไปปฏิบัติเราเอาเงินจากของศาสนาไปพัฒนาการงานของเรานำเอาคำสั่งเตือนไปยับยั้งเอาทั้งตัวของเราเองเรานำเอาการลงโทษการฆ่าคนในสมัยก่อนมาเตือนตัวของเราเองให้เกิดความยำเกรงตักวาครับให้เรื่องไหนใช้ทำเอาไปแบบเรื่องอะไรเรื่องถือหัวเรื่องของการเรื่องการไปทำเรื่องการทำมาหากินในหนทางที่ดีงามนำเอาเรื่องการใช้ให้เลือกหาผู้เป็นคนดีมีศาสนาในหัวใจนำเอาเรื่องอัลกุรอานใช้ให้เรากตัญญูกตเวทีเขาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาศึกษาแล้วเอาไปปฏิบัติไม่ไปมั่วสุมกับบรรดาคนชั่วคนไร้การศรัทธาคนไม่มีศาสนาสมาคมแต่คนดีต้องเราไปสู่หนทางของศาสนาเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเมตตานิยมโดยไม่ต้องหรือไม่อะไรต่ออะไรที่พอให้มากนะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเป็นห่วงเป็นกังวลว่าจะไม่มีใครเขารักเขาลบเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไม่เหนียวไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไม่มีใครมายกย่องเมื่อเรานำเอาสิ่งดีงามในอัลกุรอานมาปฏิบัติจะเป็นคนดีแน่ดีทั้งตอนเป็นตอนยังมีชีวิตแล้วยังมั่นใจได้100%ว่าชีวิตของเราในการที่เราคงได้รับความเมตตามาดีจากอัลเลาะห์อย่างไม่พลาดหวังเมื่อเรานำเอาหลักการจากอัลกุรอานมาปฏิบัติต่อไปเราก็ไม่ต้องไปดีครับ เมื่อเรานำเอาหลักการจากอัลกุรอานมาปฏิบัติต่อไปเราก็ไม่ต้องไปดีเรื่องกับใครไม่ต้องไปดีรายประแจกับใครคนที่ห้อยอัลกุรอานไว้ที่คอนะไม่ใช่ห้อยแค่อัลกุรอานอย่างเดียวนะไปไหนก็ต้องพกมีดพกปืนแถมเผาไปอีกเพราะไม่แน่ใจตัวที่คอของฝ่ายตรงข้ามเขาเนียนกว่า
ส่วนคนดีคนที่เขารับเอาแต่กุรอานมาปฏิบัติมาดำเนินชีวิตคนอย่างนั้นเขาไม่ต้องพกอะไรพกแต่รอยยิ้มพกแต่นิดไม่ดีบรรทุกเอาไว้แต่ความรักความนิยมชมชอบของผู้คนคนอย่างนั้นเอาตัวสบายใจไม่มีอะไรต้องเอามาล่าต้นคอให้ลุงลังรำคาญท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงเตือนพวกเราเอาไว้ว่าอินนัลลซีไลซะฟีเจ้าฟีชัยอุนมินัลกุรอานกันไปขออยู่แท้จริงผู้ซึ่งไม่มีอัลกุรอานสักเล็กน้อยในจิตใจของเขาก็เปรียบดังบ้านที่พังแล้วนั่นเองและท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกว่าอัฟฎอลุอิบาดะติอิมมะตีติลาวะตุลกุรอานีนะซอรออิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดแห่งประชาชาติของฉันคือการอ่านอัลกุรอานอย่างให้ควรพิจารณาถูกต้องดังนั้นอัลกุรอานเราต้องเทิดทูนเข้าหาให้ถูกทางเอามาศึกษาไม่ใช่เอามาให้พอบารักัลลอฮุฟะนีวะอิยากุมบิลอายาติวะซิกริลฮะกีมوتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات منكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا كما امر اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابه القرى أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمرجئة والمشركين وكل من هو أمور بالدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آمنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة سبحانك نفسي لنا أنت ما أثنيك وعلى نفسك فلك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد لله وليك حتى دائما أبدا أسقنا اللهم قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جليلا وأجرا منك عظيما وتقبلها بمنك وإحسانك قبولا علينا مباركا جميلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والإقبال باطلا وأجرنا اجتنابه اللهم افتح لنا علما نافعا وفهما دقيقا وحفظا قويا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك من خير ما سألت منه نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من شر ما استهزأ منه نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة नमाज पढ़ के साहब आज मैं रोहंगिया नहीं आया रोहंगिया नहीं वो नहीं आया बाकी तो से वो नहीं आया जुम्मा दे ना खाने पीने का इंतजाम मस्जिद के अंदर